ขึ้นดีๆสิลูกโอ้ยโอ้ยว่ายขึ้นบันไดลูกขึ้นบันไดเก็บเลยโหขึ้นบันไดนี่คนหรือลิงเนี่ยนะไม่เอาลงดีๆดูมันลงดีๆขึ้นดีๆอันใหญ่เลยมีลงอันไหนลงสีเหลืองนี่ลงสีเหลืองอันนี้ลงทำดีๆนี่ลูกคนหรือลูกลิงอยู่นะลงมาดิแต่ลงธรรมดาก็ได้ลงมาเพราะเวลา